บนโซเชียลแชร์วิธีกำจัดยุงง่ายๆแค่ใช้น้ำสบู่หรือน้ำผงซักฟอกเทใส่ในภาชนะแล้วเอาไปวางไว้ตามมุมบ้านเพียงไม่กี่วันน้ำในภาชนะเหล่านี้จะกลายเป็นสุสานของยุงมากมายชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชากีตวิทยามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนซึ่งศึกษาวิจัยเรื่องของยุงครับเอาน้ำสบู่ไปวางไว้ตามมุมบ้านกำจัดยุงได้ผลจริงไหมครับอันนี้ไม่น่าจะจริงค่ะแค่น้ำผสมสบู่หรือสารซักล้างอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีสิ่งที่จะดึงดูดให้ยุงเข้ามาเลยการที่จะให้ยุงตกลงไปหรืออยู่ในภาชนะที่เราวางไว้เนี่ยเป็นไปได้ยากมากเขาแชร์ว่าสบู่หรือผงซักฟอกนั้นมีกลิ่นหอมดึงดูดยุงได้เวลายุงเข้าหากลิ่นดอกไม้หรือผลไม้เพื่อที่จะกินน้ำหวานเนี่ยองค์ประกอบของสารต่างๆที่ทำให้เกิดกลิ่นพวกนี้มันจะมีความแตกต่างกันในพืชแล้วก็ผลไม้แต่ละชนิดกลิ่นที่มันมีในผลิตภัณฑ์พวกอย่างเงี้ยมันอาจจะมีองค์ประกอบสารที่มันไม่ได้เหมือนกับในธรรมชาติจริงๆเพราะฉะนั้นการที่จะดึงดูดยุงให้ได้จริงอาจจะไม่ใช่เขาบอกว่ายุงจะบินมาวางไข่ในน้ำสบู่ที่เราวางไว้จริงแล้วถ้าในธรรมชาตินะคะถ้ามันมีแหล่งเพาะพันธุ์ให้มันเลือกที่จะวางในสภาพน้ำที่มีสบู่เนี่ยโดยส่วนใหญ่ยุงก็จะไม่เลือกที่จะมาวางไข่คือพฤติกรรมการวางไข่ของยุงเนี่ยอันนี้แล้วแต่ชนิดของยุงลายเนี่ยชอบน้ำสะอาดถ้าเป็นยุงรำคาญพวกนี้เนี่ยจะชอบแหล่งน้ำที่มีอินทรีย์วัตถุเยอะๆกลิ่นแก๊สที่ระเหยออกมาจากน้ำเนี่ยจะเป็นตัวดึงดูดให้ยุงมันเลือกที่จะไปวางไข่ถ้างั้นน้ำสบู่ก็ไม่ได้ช่วยกำจัดยุงได้เลยใช่ไหมครับใช้น้ำสบู่ดึงดูดยุงให้เข้าหาเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลแต่ถ้าเราใส่ในภาชนะใส่ในกระถางที่รองต้นไม้หรือว่าเป็นอันอื่นที่เราไม่ได้ใช้งานใช้น้ำสบู่ลงไปจะสามารถป้องกันไม่ให้ยุงมาวางไข่ได้ยุงจะไม่เลือกที่จะมาวางไข่ในสภาพน้ำแบบนั้นแต่ถ้าสมมติว่ายุงมันเลือกที่จะวางอาจจะมีปัญหาเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยจะมีแรงตึงผิวของโมเลกุลของน้ำที่มันยึดไว้ด้วยกันการที่เราใส่สบู่เนี่ยซึ่งมันเป็นสารที่ลดแรงตึงผิวแรงยึดระหว่างโมเลกุลของน้ำเนี่ยมันจะถูกทำให้ลดลงเมื่อแมลงเนี่ยยืนอยู่บนผิวน้ำที่มีตามสบู่เนี่ยมันจะตกลงไปตายได้สภาพด่างของน้ำสบู่ก็มีผลกับลูกน้ำสภาพด่างเนี่ยมันอาจจะมีผลทำให้เปลือกไข่มันโดนทำลายไอ้ตัวอ่อนที่อยู่ข้างในเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาถ้าสมมติว่าตัวลูกน้ำฟักออกมาได้จริงก็ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำสภาพน้ำอย่างนั้นไม่ได้ดังนั้นน้ำสบู่หรือผงซักฟอกไม่ได้ล่อให้ยุงมาตายนะครับแต่การนำน้ำสบู่ไปเทตามภาชนะที่มักมีน้ำขังอาจจะช่วยป้องกันไม่ให้ยุงมาวางไข่ได้นั่นเองครับถ้ายุงเข้ามาในบ้านเนี่ยจุดประสงค์ก็คือต้องการกินเลือดตัวที่จะดึงดูดให้ยุงเข้าหาได้จริงก็คือคนไม่ใช่กลิ่นน้ำสบู่หรืออะไรต่างๆส่วนวิธีใช้น้ำสบู่เพื่อกำจัดยุงให้ได้ผลจริงก็มีครับสมมุติเราใช้ในลักษณะเป็นฉีดพ่นให้ตัวสารละลายสบู่เนี่ยถูกตัวแมลงโดยเฉพาะพวกตัวที่มีลำตัวนิ่มๆเนี่ยพวกนี้จะได้ผลดีเลยแต่แทนที่จะไปไล่กำจัดเป็นตัวมีวิธีกำจัดยุงที่ง่ายกว่าดังนี้ครับก็คือการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์มันง่ายต่อการกำจัดถ้าเทียบกับต้องตามไปจัดการกับตัวเต็มวัยที่มันบินไปไหนก็ไม่รู้แนะนำก็คือการเทน้ำทิ้งทุก7 วันแล้วก็ขัดล้างภาชนะก็ช่วยได้สรุปแล้วเรื่องน้ำสบู่กำจัดยุงที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับวางไว้เฉยๆเนี่ยไม่ได้ผลแต่ถ้าเราเอาไปฉีดตัวยุงหรือการเอาไปใส่ในภาชนะที่มีน้ำที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยอันนี้จะช่วยได้การกำจัดลูกน้ำและแหล่งน้ำเพาะพันธุ์ยุงยังเป็นวิธีการกำจัดยุงที่มีการแนะนำอยู่เสมอนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรในโซเชียลรบกวนเช็คให้ดีก่อนแชร์ครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์